ณชายป่าที่แสงอาทิตย์ไม่อาจสาดส่องลงมาได้เต็มที่มีกระท่อมเก่าคร่ำคร่าสภาพเหมือนถูกทอดทิ้งมานานนับศตวรรษตั้งอยู่เงียบงันที่นั่นเป็นบ้านของอเล็กซ์นักศึกษาหนุ่มผู้หลงไหลในตำนานและเรื่องเล่าขานสยองขวัญเขาเพิ่งได้เกม The Legend of Zelda Majora's Mask ตลับหนึ่งมาจากชายชราแปลกหน้าในตลาดนัดวินเทจเกมนี้ดูธรรมดาทั่วไปแต่บรรยากาศที่แผ่ออกมานั้นช่างเย็นเยือกจับใจอเล็กซ์นำตลับเกมเก่ามาเสียบเข้ากับเครื่อง Nintendo 64 ที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ซีดจางจอโทรทัศน์เก่ากระพริบก่อนจะปรากฏภาพคุ้นตาของลิงค์ฮีโร่แห่งไฮรูแต่มีบางอย่างผิดปกติเซฟไฟล์หนึ่งถูกตั้งชื่อว่าเบนเมื่ออเล็กซ์กดเข้าไปโลกแห่งเทอร์มินากลับดูว่างเปล่าและบิดเบี้ยวตัวละครแทบจะไม่มีอยู่จริงเพลงประกอบที่เคยรื่นหูแปรเปลี่ยนเป็นเสียงเพี้ยนชวนขนลุกซ้ำร้ายบางครั้งเพลงก็หยุดลงอย่างกระทันหันเหลือไว้เพียงความเงียบที่น่ากลัวกว่าเสียงใดๆยิ่งเล่นลึกเข้าไปอเล็กซ์ยิ่งสัมผัสได้ถึงความผิดปกติที่เพิ่มขึ้นลิงค์จมน้ำตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่มีสาเหตุตัวอักษรบนหน้าจอเริ่มผิดเพี้ยนข้อความประหลาดปรากฏขึ้นเช่น you shouldn't have done that หรือ you've met with a terrible fate haven't you แสงบนจอวูบวาบม่านตาของอเล็กซ์เบิกกว้างด้วยความหวาดหวั่นเขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากภายในเกมคืนหนึ่งขณะที่สายฝนโปรยปลายลงมากระทบหลังคากระท่อมอเล็กซ์กำลังเล่นเกมนี้อยู่เขาเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการกระทำบางอย่างที่เคยนำไปสู่ความตายของลิงค์อย่างน่าสยดสยองแต่คราวนี้ลิงค์ตัวละครในเกมกลับถูกลากลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทรกว้างราวกับมีบางสิ่งมองไม่เห็นคอยชักใยอยู่ฉากจมน้ำนานผิดปกติเมโลดี้ของ Elegy of Emptiness เพลงประกอบที่น่าขนลุกก้องกังวานขึ้นช้าและดังกังวานผิดปกติราวกับมันกำลังเล่นอยู่รอบตัวอเล็กซ์ในห้องนั้นทันใดนั้นไฟในกระท่อมก็ดับพรึบความมืดสนิทเข้าครอบงำเหลือเพียงแสงสลัวจากจอโทรทัศน์ที่ยังคงปรากฏภาพใบหน้าที่ว่างเปล่าของลิงค์จ้องมองมาทางเขาแสงในดวงตาของลิงค์ดูเหมือนจะส่องประกายเรืองรองขึ้นมาในความมืดอเล็กซ์สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในห้องกลิ่นอับชื้นเหมือนน้ำเน่าคละคลุ้งพลันเสียงกระสิบแผ่วเบาที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์ดังขึ้นรอบๆตัวเขาราวกับมีบางสิ่งกำลังล่องลอยอยู่ใกล้ๆเขามากเธอไม่ควรเสียงนั้นฟังดูเหมือนมาจากก้นบึ้งของบ่อน้ำเก่าแก่เย็นเยือกและชวนขนลุกอเล็กซ์ผุดลุกขึ้นเหงื่อการไหลท่วมตัวด้วยความหวาดกลัวเขาถอดตลับเกมออกจากเครื่องอย่างรวดเร็วโยนมันลงพื้นอย่างไม่ใยดีแล้ววิ่งออกจากกระท่อมทิ้งเกมต้องสาบนั้นไว้เบื้องหลังแสงจันทร์สว่างจ้าในคืนนั้นดูเหมือนไม่อาจส่องเข้าไปในความมืดที่ตามเขามาได้เช้าวันรุ่งขึ้นอเล็กซ์ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนสนิทคนหนึ่งฟังเพื่อนของเขาผู้เป็นนักมนุษยวิทยาผู้สนใจเรื่องลี้ลับฟังด้วยความตั้งใจก่อนจะเล่าเรื่องราวที่ได้ยินมาจากหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือเรื่องเล่าเก่าแก่เกี่ยวกับดวงวิญญาณแห่งสายน้ำหรือผีน้ำที่มักจะตามหลอกหลอนผู้ที่รบกวนอาณาเขตของพวกมันหรือผู้ที่ถูกดวงใจให้ลุ่มหลงในสิ่งต้องห้ามคำบอกเล่าว่าวิญญาณเหล่านี้มักจะนำพาผู้คนไปสู่ความตายด้วยการจมน้ำหรือหลอกหลอนจนประสาทหลอนและมีเรื่องเล่าของเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อเบนผู้จมน้ำเสียชีวิตในบ่อน้ำเก่าของหมู่บ้านนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อนโดยไม่พบศพเด็กชายคนนั้นมีเกมเซลดาเมโจรัสแมสตลับเก่าๆติดตัวเสมออเล็กซ์รู้สึกชาไปทั้งตัวความเชื่อมโยงที่น่าขนลุกระหว่างเรื่องเล่าเหล่านั้นกับเหตุการณ์ที่เขาเผชิญหน้าทำให้เขารู้สึกว่าความจริงบางอย่างกำลังถูกเปิดเผยและหลังจากนั้นอเล็กซ์ก็ไม่กล้าแตะต้องเกมเก่าอีกเลยแต่บางครั้งในยามที่เขาเผลอหลับไปเขายังคงได้ยินเสียงเพลง Elegy of Emptiness แผ่วๆและรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจ้องมองเขาจากความมืดมิดในมุมหนึ่งของห้องราวกับวิญญาณจากตลับเกมนั้นยังคงตามหลอกหลอนและเบนที่มองไม่เห็นก็ยังคงอยู่ใกล้ๆเขาเสมอ